เจริญธรรมยามค่ำคืนนะเจริญธรรมยามค่ำคืนกับญาติธรรมนะผู้ร่วมทุกข์ด้วยกันนะเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมทุกข์นะเจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยนะช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้หน่อยนะทางไกลช่วยเช็คให้หน่อยนะอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะเสียงผ่านเนาะผมยังเข้าไม่ได้เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้หน่อยได้ครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีมีเรื่องค้างไหมเมื่อวานนี้มีสภาวะบรรลุธรรมนะครับคำถามบรรลุธรรมเลยเหรอเป็นยังไงที่ถามต่อเมื่อวานนี้ข้อหนึ่งครับฮะขอโอกาสครับการบรรลุธรรมจำเป็นไหมต้องไปถึงฌานสี่หรืออัปปนาสมาธิครับไม่จำเป็นนะบรรลุธรรมเนี่ยปฐมฌานนี่แหละนะมีสติรู้สึกตัวสัมปชัญญะอยู่คนที่จะบรรลุธรรมได้เนี่ยคือใจเป็นปกติใจเป็นปกติคือใจที่ปราศจากอคติไม่มีวิตกไม่มีวิจารณ์ไม่มีความกังวลเป็นคนที่เปิดใจในการศึกษาได้ใจที่เป็นปกติไม่ขึ้นไม่ลงไม่ติดอยู่ในอดีตไม่เคลื่อนไปในอนาคตอยู่รู้สึกตัวอยู่ใจกลางๆที่อยู่กับปัจจุบันบรรลุธรรมคือการถึงสภาวะความพ้นจากความบีบคั้นแห่งทุกข์พ้นจากทุกข์พ้นจากความบีบคั้นแห่งทุกข์นะพ้นทุกข์ต้องคนทุกข์เท่านั้นแหละถึงจะพ้นได้คนที่ทุกข์รู้จักทุกข์เห็นทุกข์ขอโอกาสครับพระอาจารย์ทุกอริยบทตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเราจะทำวิปัสสนาควบคู่กับการทำงานต่างๆคู่ไปด้วยได้หรือไม่ครับวิปัสสนาญาณเป็นญาณที่เห็นตรงตามจริงเราไม่สามารถเจาะจงได้เลยจะเกิดขึ้นตอนไหนแต่เราสร้างเหตุได้วิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองถ้าใจเราปกติพร้อมนะมีกำลังอินทรีย์พละสมบูรณ์เนี่ยญาณหรือว่าความรู้ที่ตรงตามความจริงจะปรากฏขึ้นมาเองด้วยความปราศจากเจตนามันเหนือคำพูดตรงนี้แหละเรามีหน้าที่สร้างเหตุก็คือทำใจให้เป็นปกติไม่ให้กังวลในเรื่องของอดีตไม่ให้กังวลในเรื่องของอนาคตมีสติรู้สึกตัวในปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอมีจิตใจที่ปลอดโปร่งเปิดใจเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองเผชิญได้ใจที่เรียนรู้ในทุกๆสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญได้ใจก็จะเปิดมันจะปรับความรู้ให้ตรงตามความจริงโดยธรรมชาติเพราะความจริงมันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้นะความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะโลกใบนี้ปิดบังไม่ได้ด้วยมีแต่ความไม่รู้ที่ปิดบังตัวเองอยู่เพราะไม่รู้เลยเข้าใจคลาดเคลื่อนทำให้หลงติดอยู่ในความไม่รู้ทำให้หลงติดอยู่ในภพหลงติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะก็ยังเพลินยังเมาหลงคนหลงจะยังเพลินยังเมาหลงติดอยู่ในวัย
เมาในวัยเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนนี่คือด้วยความไม่รู้ด้วยความเพลินแล้วก็หดหู่ฟุ้งซ่านนะลังเลสงสัยวางใจลงไม่ได้กังวลวิตกกังวลต่างๆใจไม่ปกตินะใจถูกปกคลุมนะอยู่ด้วยความกลัวนะใจถูกปกคลุมอยู่ด้วยความหดหู่นะความมืดนะเราสร้างเหตุอย่างเดียวเลยเหตุที่ว่านี้ก็คือการฝึกเจริญสตินะอาศัยอานาปานสตินี่การเจริญอานาปานสติฝึกเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันแล้วจะมีกำลังของความลึกได้ชัดขึ้นเรื่อยๆยิ่งฝึกบ่อยแล้วยิ่งเห็นชัดจริงแล้วเนี่ยความจริงจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของผู้ฝึกด้วยขอโอกาสเจ้าค่ะ ถ้าเรารู้สึกรำคาญคนพูดมากแต่เลี่ยงไม่ได้ควรวางใจอย่างไรเจ้าคะ มีก็เหมือนไม่มีแหล้วมันก็ยากสำหรับคนที่ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ถ้าเกิดแนะนำเบื้องต้นก็ให้พยากรณ์เอาไว้ก่อนเลยว่าเราก็เป็นเหมือนเขานั่นแหละใจเรามันจะปรับสมดุลได้เพราะว่าเราก็คงจะเป็นบ้าอย่างนี้แหละเผลอๆเราจะเป็นบ้านหนักกว่าเขานี่อีกใจมันจะปรับตัวเองลงให้มันเสมอกันความเสมอกันความเหมือนกันทำให้คนไม่กระทบกันความเหมือนกันเราเคยไปเข้าห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำสาธารณะแล้วเราก็ไปเจอขี้ อยู่ในส้วมขี้ใครไม่รู้แหละแต่เบื้องต้นเนี่ยมันเห็นว่าไม่ใช่ของเรามันก็มีความรู้สึกคัดค้านว่ามันน่ารังเกียจแต่พักเดียวเราก็ขี้เหมือนกันมันก็เหมือนกันเลยนะมันไม่มีชื่อบอกนะขี้ใส่กระโถนโถส้วมมันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใครด้วยแต่สัญญามันหมายว่าเราเขานี่แหละขี้เขานี่ขี้เราแต่มันก็ขี้เหมือนกันนั่นแหละ เราจะจัดการไอ้ตัวที่มันสำคัญว่าเราเขายังไงขึ้นอยู่กับประสบการณ์เรียนรู้ของบุคคลเหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเขาไม่ได้มันก็จะทุกข์อยู่ถ้ายังมีเรามีเขาอยู่มันก็ยังทุกข์อยู่นะการเรียนรู้สิ่งนี้ก็ต้องให้ค่าเสมอกันเราหรือเขาก็เท่ากันกินเหมือนกันทายเหมือนกันเราก็เคยได้ยินคนบอกว่าคนไม่เหมือนกันหรอกพระอาจารย์เขาคิดไม่เหมือนเราว่าไม่เหมือนกันยังไงก็คิดวกวนเหมือนกันก็วกวนอยู่ในการเอาตัวรอดแข่งแย่งแข่งขันมันวกวนเหมือนกันแล้วก็วนกลับมาเรื่องทุกข์เรื่องเดียวกันทำไมถึงว่าคิดไม่เหมือนกันล่ะแต่มันคนละเรื่องแต่ก็ทุกข์เหมือนเดิมในความต่างมันก็มีความเหมือนในความเหมือนก็มีความต่างมันมีเรามีเขาก็จริงแต่ในความมีเรามีเขาจริงนั้นน่ะเมื่อเราสำคัญนั่นแหละแต่เมื่อเราถอนความสำคัญของความพอใจและความไม่พอใจถอนคำว่าเราและเขาออกไปได้มันก็มีแต่เรียนรู้แล้วก็ยอมรับและเราก็ไม่มีความเห็นไม่ได้ตัดสินไม่ได้ให้คะแนนเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้ยอมรับได้โดยปราศจากความเห็นนั่นเองคือทำลายความเห็นนั่นเองมันก็เลยไม่มีเราไม่มีเขามีแต่ปรากฏการธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะต้องหายไปในที่สุดมันจะต้องพ้นไปได้ในที่สุดสิ่งเหล่านี้เพราะมีเรามีเขาเนี่ยแหละมีความพอใจมีความไม่พอใจ
ขอโอกาสครับ ถ้าเราบีบคั้นในใจหลายๆเรื่องจนพูดไม่ออก ไม่อยากคุยหรือไม่อยากปรึกษาใครเลย กับสิ่งที่ต้องเผชิญกับคนที่พูดให้เราไม่ดีหรือเข้าใจผิดทำงานหรือบางสิ่งบางอย่างสะดุด เราต้องวางใจเขาอย่างไรเพื่อให้ทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่ความคิดและอารมณ์ครับ โอ้มันเป็นประสบการณ์ของคนที่ผ่านประสบการณ์ของทุกข์มาระดับหนึ่งแล้ว ถึงจะพ้นมันไปแบบสันติวิธี โดยพื้นฐานเนี่ย ถ้าเราโดนทุกข์โหมเข้ามาเนี่ย ศักยภาพในการพาตัวเองพ้นจากทุกข์ได้เนี่ย ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ย ถ้ายังใหม่อยู่เนี่ย มันจะออกได้ช้า แล้วก็มีการกระทบกระเทือนนะทั้งเราและเขา แต่มันก็มีกระบวนการเรียนรู้ของมันอยู่ในตัวนั่นแหละนะการเรียนรู้กระบวนการในตัวของมันเองนั่นแหละมันเหมือนกับเราขึ้นเวทีไปพูดท่ามกลางคนเยอะๆครั้งแรกก็ต้องรู้สึกประหม่าเป็นธรรมดาขึ้นไปแต่พอเราขึ้นไปครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งมันก็จะเริ่มปรับตัวมันจะค่อยๆปรับตัวเหมือนกันกับความกลัวนะเมื่อก่อนถ้าคนไม่เคยอยู่ป่าไปอยู่ใหม่ๆก็ต้องกลัวแต่พอไปอยู่บ่อยๆมันก็จะเริ่มปรับตัวทุกข์ก็เหมือนกันนะเหมือนเราอกหักครั้งแรกก็ทุกข์มากแล้วมันก็เริ่มปรับตัวเหมือนกันค่อยๆปรับตัวไปเหมือนกันมันจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงเมื่อไรที่เราเห็นด้วยตัวเองนั่นแหละว่าสิ่งไหนที่เราไม่สามารถควบคุมได้สิ่งนั้นนะเราจะคลายความสำคัญมั่นหมายมันเป็นประสบการณ์ของผู้ที่เติบโตในจิตวิญญาณในจิตสำนึกผู้ที่เห็นด้วยตัวเองนั่นแหละว่าเมื่อไรที่เราไม่สามารถควบคุมสิ่งไหนได้เราก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นออกมันจะค่อยๆปรับตัวของมันไปเรื่อยๆเรียกว่าประสบการณ์ตรงของผู้ที่ฝึกตนนั่นเองนะเพราะสิ่งที่ทำให้คนเราทุกข์อยู่นะไม่ว่าจะทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ทุกข์อยู่ก็ทุกข์เพราะว่าใจติดอยู่ใจหลงติดอยู่กับสิ่งที่ตนควบคุมไม่ได้นั่นเองหลงติดอยู่กับคนนั้นหลงติดอยู่กับคนนี้นะหลงติดอยู่กับอดีตหลงติดอยู่กับอนาคตใจพัวพันหลงติดอยู่ออกไม่ได้ก็เลยทุกข์อยู่สังขีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้ง5นี่แหละเป็นทุกข์คำสอนของพระพุทธเจ้านะเมื่อไรที่เราเข้าไปสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราย่อมมีความทุกข์นะความทุกข์ความกังวลสิ่งไหนก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วใจเรายังหลงติดอยู่เราจะทุกข์มากนะผู้ที่มีประสบการณ์ตรงก็จะเรียนรู้ว่าเราควบคุมสิ่งไหนไม่ได้เราก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นไปโดยธรรมชาติของเขานะเพราะทุกคนต่างแสวงหาสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อตนเองนะทุกคนหวังดีต่อตนเองทั้งนั้นแหละแต่ลืมมองเห็นอกเห็นใจของคนอื่นนะเมื่อเราลืมมองเห็นอกเห็นใจของคนอื่นเราก็เกิดการเรียนรู้เรามองข้ามอะไรไปหรือเปล่าไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนเป็นกระบวนการเรียนรู้นะเป็นกระบวนการเรียนรู้ในการเจริญในการพัฒนาจิตของตนให้พ้นจากความบีบคั้นของทุกข์นั่นเองนั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนี้ก็ได้ตรงหินตรงนี้มีที่นั่งอยู่ยังไม่มีคำถามครับอาจารย์ทุกข์เพราะไม่รู้สังขีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขา
ทุกข์เพราะไม่รู้ว่าตัวเองหลงเพราะไม่รู้ว่าตัวเองหลงทุกข์เพราะความไม่รู้ว่าตัวเองหลงติดอยู่ในอดีตหลงติดอยู่ในอนาคตหลงติดอยู่ในอารมณ์ความกลัวหลงติดอยู่ในความคิดหลงติดอยู่กับคนอื่นเพราะไม่รู้นี่แหละนะคนที่เห็นโทษจากวัฏฏะที่น่าสงสารก็ออกนะความหลงในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็นี่มันก็เลยขยับออกแล้วก็มาเรียนรู้ในการสลัดคืนทั้งที่มีอยู่ด้วยกันทุกคนบางคนเห็นบางคนไม่เห็นความจริงมีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่คนละขั้นคนละระดับการเข้าถึงความจริงแล้วพ้นจากทุกข์ได้นั่นเราเป็นความรู้อันยอดนะรู้ความจริงแล้วพ้นจากทุกข์ได้ความพ้นทุกข์นั่นแหละคือความรู้อันยอดเยี่ยมจะรู้อะไรก็ตามจะเห็นอะไรก็ตามแต่ถ้ายังพ้นทุกข์ไม่ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์เพื่อนร่วมทุกข์เนาะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมโทรศัพท์ผมไม่มีอินเทอร์เน็ตแป๊บนึงครับอาจารย์ขอโอกาสพระอาจารย์ช่วยเมตตาอธิบายเรื่องอุบายในการเลิกดื่มเหล้าหน่อยครับอุบายที่จะเลิกดื่มเหล้าเหรอจริงๆแล้วมันก็สอนกันไม่ได้อีกนะมันต้องเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรงเมื่อไรที่เราเห็นโทษของมันเราถึงจะทิ้งมันได้แต่เมื่อไรที่เรายังหวังพึ่งความสุขจากมันอยู่ไม่มีทางจะออกจากมันได้นะมันจะมีกิเลสตัวหนึ่งที่มันยุเราอยู่นะแต่ถ้าเราแนะนำเนี่ยก็ต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ให้กำลังของเพื่อนกัลยาณมิตรช่วยยกใจขึ้นนะต้องอยู่ใกล้ๆกับครูบาอาจารย์นะเหมือนหลวงตาสินทรัพย์เห็นไหมหลายคนนะอย่างเช่นคนที่มาช่วยหลวงตาอยู่ตอนเนี้ยพี่อะไรนะชูศรีเชิญยิ้มนะก็ชีวิตก็อยู่ในความบันเทิงก็ทุกวันนั่นแหละนะความบันเทิงนี่คือชีวิตนะเรื่องกินเหล้าเรื่องความบันเทิงนะเพลินอยู่แต่พอได้อยู่ใกล้หลวงตานะหลวงตาสินทรัพย์นะแห่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลใจกับมีกำลังในการต้านสิ่งเหล่านั้นเนี่ยบารมีของครูบาอาจารย์คุ้มครองใจมีพละมีกำลังขึ้นมาอะไรที่เป็นโทษก็กลับฉลาดขึ้นมาเองซะงั้นเมื่อก่อนรู้อยู่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพตัวเองแต่ก็ยากที่จะออกจากมันแต่พอได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์จิตใจก็กลับมีพละกำลังความแข็งแกร่งขึ้นนี่คือกรณีตัวอย่างน้อมกราบพระอาจารย์ครับ
ขอความเข้าใจเพิ่มเติมการสลัดคืนครับ เพราะไม่เข้าใจ คือความสลัดคืนเนี่ยโดยที่แท้จริงแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจริงในตัวอยู่แล้วแต่เราหลงเข้าไปยึดถือผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นั่นแหละคือผู้ที่หลงคือหลงยึดถือเอาว่ารู้นะการสลัดคืนจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วแต่เมื่อเรารู้สึกตัวเราก็ปล่อยคืนโดยที่เราไม่ได้เข้าไปให้ความเห็นแต่โดยธรรมชาติคนที่มีความเห็นย่อมแสดงความเห็นมันควรจะเป็นอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนั้นตามแต่ความเชื่อแต่เมื่อไหร่ที่เราทำลายความเชื่อทำลายความคิดเห็นของตนได้นั่นแหละคือความรู้ที่บริสุทธิ์หรือว่าความรู้ที่ปราศจากอคติเรียนรู้ได้ไม่มีความเห็นเรียนรู้ได้สิ่งไหนเป็นประโยชน์ก็ถือเอาสิ่งนั้นประโยชน์สูงสุดก็ประโยชน์คือความพ้นทุกข์สอนกันไม่ได้สิ่งนี้ต้องประจักษ์ด้วยตัวเองเพราะแท้จริงแล้วแม้เราไม่สลัดคืนมันก็ต้องสลัดคืนเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยในตัวทุกอย่างบนโลกบนนี้ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุปัจจัยของตนเราจะเห็นก็ตามหรือไม่เห็นก็ตามเราจะเข้าใจก็ตามหรือไม่เข้าใจก็ตามเราจะชอบก็ตามหรือไม่ชอบก็ตามทุกอย่างบนโลกนี้นะทุกภพนั่นแหละนะเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัยและดับลงไปตามเหตุปัจจัยของเขานะแต่ความหลงยึดถืออยู่นี่แหละทำให้เราแบกเพราะไม่รู้นี่แหละจึงหลงนะการเจริญสติจึงเกื้อกูลนะเราจะต้องประจักษ์ด้วยตัวเองนะการเจริญสติจึงเกื้อกูลการสลัดคืนได้นะขอโอกาสเจ้าค่ะ การฝึกสติในชีวิตประจำวันไม่ถนัดอานาปานสติแค่ทำท้องยุบหนอพองหนอแทนได้ไหมเจ้าคะตามที่เราถนัดนั่นแหละทำงานก็อยู่กับงานนะเห็นท้องก็ดูท้องดูอารมณ์ให้ทันอารมณ์นะจุดสำคัญเลยเนี่ยให้เราสังเกตดูความโลภความทะยานอยากความอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรานะความน้อยใจให้เราสังเกตดูความทุกข์บีบคั้นความคาดหวังตัวเนี้ยมันจะเกื้อกูลตัวจริงของมันคือการทำลายอัตตาความเห็นนะตัวจริงนะทำลายทุกข์ตัวเนี้ยทุกอิริยาบถทำได้นะแต่ถ้าเราสังเกตเห็นทุกข์ตัวเดียวเนี่ยมันจะครอบคลุมไปหมดเลยขอโอกาสครับขอวิธีสู้กับความกำหนัดหน่อยครับเพื่อประโยชน์กับหลายๆคนโดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่ครับอนุโมทนาเนาะคำถามนี้เกื้อกูลประโยชน์มากความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโดยพื้นฐานแล้วมันจะมีความเพลินปกคลุมเราอยู่ความเพลินถ้าเราออกจากความเพลินไม่ได้เนี่ยเราจะคงไหลไปตามความเพลินนั้นเรื่อยๆมันจะเติมตลอดความเพลินเนี่ยไปเรื่อยๆนะไม่มีอิ่มเรียกว่าที่สุดของตัณหามันไม่มีความเพลินความทะยานอยากมันไม่สุดนะแต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นโทษของความเพลินนี่แหละที่ท่านใช้คำว่าเปรียบเสมือนดังถูกอสรพิษร้ายฉกกัดทำให้ตาบอดหูหนวกเขาจะพูดถึงโทษของกามคุณเนี่ยเขาจะฟังไม่รู้เรื่องในเมื่อไรที่เรายังเมาอยู่ยังเพลินอยู่เนี่ยใครจะบอกว่านี่มันทำให้เราเสียเวลานะมันทำให้เราเมานะมันทำให้เราเพลินนะไม่มีใครฟังเว้นแต่เขาจะไปรู้สึกตัวคือมีสติขึ้นมาถึงจะรู้ว่าโอ้ความเพลินนี่มันหลอกเราอย่างสนิทใจนะที่แท้จริงแล้วไอ้ความสุขความเพลินนี่เอง
นะคือมายาที่หลอกลวงเราได้อย่างสนิทใจที่สุดเลยนะสิ่งที่หลอกลวงเราได้อย่างสนิทใจที่สุดนั้นก็คือความสุขนี่เองนะและเราก็จะไม่รู้ตัวด้วยมันจะเพลินไปนะเมื่อเรารู้สึกตัวนั่นแหละนะทีนี้ทำยังไงถึงจะรู้สึกตัวการศึกษานี่เองการศึกษาคือการเจริญสติเมื่อสติสมาธิปัญญามีกำลังแล้วมันจะฉลาดขึ้นนะมันจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ว่าสิ่งไหนเป็นโทษมันจะรู้ของมันเองเลยว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารสิ่งเหล่านี้เป็นโทษมันจะค่อยๆเริ่มคลายความยินดีพอใจมันจะฉลาดมันจะเป็นการปรับความรู้ของมันเองทีนี้มันจะเริ่มหาที่พึ่งแล้วเราจะพึ่งอะไรถ้าเราไม่อาศัยรูปไม่อาศัยเสียงไม่อาศัยกลิ่นรสสัมผัสแล้วอะไรบนโลกนี้เป็นสิ่งที่เราควรแสวงหาเล่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีมันก็ยังติดอยู่ในใจจนกว่าเราจะไปพบความสงบที่ประจักษ์ด้วยตัวเองเมื่อไรที่เราไปประสบพบเจอความสงบที่ประจักษ์ด้วยตนเองคือประสบการณ์ตรงเราจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมรสชาติมันถึงแตกต่างกันเพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนด้วยความสงบใจที่สงบระงับนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกามคุณบนโลกนี้เหมือนถังขยะไปเลยนะในความรู้ของเราเนี่ยตอนที่เราปฏิบัติมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเหมือนกับมีชีวิตอยู่โดยที่มีเบ็ดเกี่ยวไว้อยู่และเราก็ไปไหนไม่ได้เพราะอำนาจของกามเนี่ยมันร้อยเราไว้อยู่ไม่เกินรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนนี้ไปได้ในความรู้ที่มันเกิดขึ้นกับเรานะเรานี่เหมือนเบ็ดที่มันโดนร้อยอยู่ด้วยเบ็ดแล้วเราดิ้นไม่หลุดโอ้ยมันไปไม่ได้หนีมันไม่ได้เลยแต่พอเรามาเจริญสติสมาธิปัญญามันมีความรู้ประเภทหนึ่งนะที่ไปเห็นว่างั้นเถอะความรู้ตัวเนี้ยที่ไปเห็นแล้วเรียกว่าความรู้สึกตัวนะเพราะมันต่อยอดด้วยความเพลินแต่พอเรารู้สึกตัวปุ๊บไอ้ความเพลินนั้นมันถูกคลายออกมันเหมือนกับเบ็ดที่คล้องเราอยู่เนี่ยมันถูกปลดออกแล้วมันเป็นอิสระเบ็ดก็ยังมีอยู่แต่มันไม่ติดกันนะมันไม่ได้ติดเบ็ดแล้วมันเป็นความมหัศจรรย์ของความกังวลที่ไม่เคยมีไม่เคยเป็นไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเบ็ดที่มันร้อยเราไว้อยู่ตั้งนานมันถูกปลดออกได้ยังไงนะเพราะกำลังของสติเมื่อเราระลึกขึ้นได้ความเพลินความสืบเนื่องที่มันจะต่อยอดมันเห็นเมื่อสติมีกำลังปุ๊บมันหยุดลงเราเห็นแล้วนะมันเหนือคำพูดตรงเนี้ยมันจะต้องเห็นด้วยตัวเองนะเมื่อเราเห็นการสืบเนื่องของสังขารนะมีตัวหนึ่งที่มีกำลังของสติเบ็ดนั้นมันเหมือนถูกทำลายลงนะถูกปลดออกนะทุกอย่างก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะแต่ความบีบคั้นไม่มีนะตรงนี้แหละคือความอัศจรรย์ของการปฏิบัติธรรมมันเป็นไปได้ยังไงเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะพ้นจากมันไปได้นะไม่เคยคิดเลยว่าเราจะพ้นจากมันไปได้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะมีคนมารู้ความรู้ประเภทนี้เพราะทุกอย่างถูกคุมอยู่ด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหมดแล้วไม่มีทางรู้ไม่มีความรู้ไหนเลยนะแต่สิ่งที่พระเจ้าท่านเกื้อกูลเราเนี่ยเพื่อมาถึงตัวนี้มาถึงความพ้นแห่งความบีบคั้นของตัณหาของราคะโทสะโมหะของความไม่รู้นะมันถูกปลดออก
เป็นอิสระตัวเนี้ยไม่รู้จะพูดคำไหนแหละตอนนี้นะไม่ติดอยู่นะไม่ถูกบีบคั้นหายกังวลหายหวาดกลัวหายหวาดระแวงไปเลยตัวนี้หายไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดไม่มีคำจะพูดด้วยไม่รู้จะพูดยังไงด้วยมีแต่ความปลอดโปร่งอยู่ภายในเหนือคำพูดไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดมันไม่รู้จะพูดยังไงกราบเรียนถามเจ้าค่ะ ภาวนาไปแล้วจะเห็นลมเข้าแล้วออกทางกระหม่อมบางครั้งออกทางฝ่าเท้าภาวนาอย่างไรต่อเจ้าคะให้เฝ้าดูความบีบคั้นของใจนะความรู้ประเภทนี้มันเกิดขึ้นได้นะลมเข้าลมออกความรู้เนี่ยมันพิสดารนะรู้ได้พิสดารมากนะแต่จุดสำคัญเลยคือใจที่บีบคั้นด้วยทุกข์ให้เราลองสังเกตดูตรงนี้นะให้สังเกตดูความพอใจดูลมเข้าลมออกมันมีความพอใจไหมหรือมีความไม่พอใจแทรกอยู่ให้สังเกตดูตรงนี้ความบีบคั้นแห่งทุกข์ภายในใจเราเนี่ยขอสอบถามเจ้าค่ะระหว่างวางจิตกับคิดกับอารมณ์อันไหนน่ากลัวกว่ากันคะถ้าไม่มีสติมันก็น่ากลัวทั้งหมดแหละวางจิตแบบไม่รู้วางจิตด้วยความประมาทแล้วอะไรอีกนะคิดและก็อารมณ์ครับคิดโดยปราศจากสตินะไม่มีความรู้เท่าทันเพลินรู้ไม่เท่าทันประมาทนะแล้วก็อะไรอีกนะอารมณ์ครับอารมณ์ก็อันตรายหมดนั่นแหละนะกลับเป็นถามเจ้าค่ะเลี้ยงแมวเป็นตัวเมียตอนนี้เป็นสาวร้องง้าวง้าวอยากเอาไปทำหมันไม่ทราบว่าจะบาปหรือไม่เจ้าคะมันเป็นการดูแลนะมันก็เป็นกรรมของสัตว์อีกนั่นแหละนะกรรมของสัตว์อีกนั่นแหละการดูแลเหมือนกับเราเนี่ยเคยมีคนถามเราแปรงฟันนี่บาปไหมพระอาจารย์แปรงฟันบ้วนปากนี่บาปไหมว่างั้นโอ้ยถ้างั้นก็อย่าแปรงเลยเราว่าการป้องกันการดูแลรักษาการอาบน้ำการป้องกันแยกให้ออกอะไรมันเกิดประโยชน์มากกว่ากันน้ำหนักการป้องกันการดูแลการรักษาย่อมเกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ป้องกันไม่ดูแลไม่รักษาก็กลายเป็นความโง่อีกแบบหนึ่งก็ทุกข์เองอีกทีนี้ขอโอกาสครับพระอรหันต์ยังมีกิเลสอยู่หรือไม่ครับพระอรหันต์นี่สุดวิสัยที่จะพูดถึงท่านพระอรหันต์เนี่ยคนธรรมดาเนี่ยไม่ควรจะไปพูดถึงเลยด้วยซ้ำเพราะว่าสุดวิสัยว่างั้นนะแต่ว่าคนธรรมดานี่แหละชอบบอกว่าพระอรหันต์ควรเป็นอย่างนั้นควรเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วคำว่าพระอรหันต์เนี่ยมีมานานนะอย่างที่เราสวดมนต์กันท่านก็แปลให้เรียบร้อยนะพระอรหันต์เนี่ยพระอรหันต์มี4ประเภทเห็นไหมพระอรหันต์เนี่ยมี4ประเภทนะสุขวิปัสสโกเตวิชโชชาละพิญโยปฏิสัมพิทานะแต่พระอรหันต์ที่
ควรจะยกขึ้นไว้เลยเนี่ยคือพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์เราจะคาดคะเนไปเองนะว่าพระอรหันต์จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเห็นไหมเหมือนพระอรหันต์บางพวกก็ตำหนิพระอรหันต์ด้วยกัน พระอรหันต์ตำหนิพระอรหันต์เคยเห็นไหม จริงๆแล้วท่านเหล่านั้นไม่มีความขัดแย้งนะไม่มีทุกข์อ่ะพระอรหันต์เนี่ยนะเป็นผู้พ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงนะกิเลสก็คือทุกข์นะถามว่ามีกิเลสไหมเนี่ยนะท่านไม่มีทุกข์อ่ะนี่แหละคือความต่างกันนะ สาธุเจ้าค่ะ เรียนถามท่านพระอาจารย์ เวลาทำสมาธิให้ใจปล่อยวาง ไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นต้องทำอย่างไรเจ้าค่ะฝึกนะฝึกเจริญสติสมาธิฝึกวางรูปวางเสียงวางกลิ่นฝึกเท่านั้นเลยนะฝึกวางใจกราบนมัสการครับพระอาจารย์เราภาวนาอยู่ตรงขันธ์ห้าภายใต้ไตรลักษณ์แค่นี้พอหรือไม่ครับมันก็พอแล้วเพราะมันจะเกินขันธ์ไปไม่ได้มันจบอยู่ในขันธ์นี่แหละมันไปไหนไม่ได้ละมีแต่กายกับใจแล้วนี่แหละแล้วก็กฎของไตรลักษณ์ก็ครอบคลุมอยู่แล้วเราจะไปที่ไหนก็ไม่เกินนี้ไม่เกินอนิจจังทุกขังอนัตตานะรวมลงอยู่ในรอยเท้าช้างทำจะละเอียดพิสดารขนาดไหนก็ตามนะก็ไม่เกินอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตานะไม่เกินทุกไปได้กราบนมัสการเจ้าค่ะปฏิบัติธรรมทำไมเห็นแต่ทุกข์ทั้งที่ดูใจก็ไม่มีทุกข์แต่ทำไมมันเห็นจนน่ารำคาญเจ้าค่ะปฏิบัติธรรมก็ต้องเห็นทุกข์นี่แหละเมื่อเห็นทุกข์ก็ต้องเห็นธรรมเมื่อเห็นทุกข์ก็ต้องเห็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยนะดูดีๆเหตุแห่งทุกข์คืออะไรกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ขอกำลังใจจากพระอาจารย์เพื่อมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมด้วยเจ้าค่ะหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวแหละถามใครไม่ได้เลยหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้เธอพร้อมแล้วหรือแต่หนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์พ้นจากความทุกข์ได้จริงนะพ้นได้จริงหนทางเนี้ยถ้าพ้นไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่สอนนะหนทางนี้แหละที่พระพุทธเจ้านำทางพวกเราไปให้เชื่อพระพุทธเจ้ากับเรียนถามครับผมอายุ13สมัยก่อนผมอธิษฐานเป็นพระอรหันต์แต่หลังจากผมป่วยผมจึงรู้ว่าทุกคนมีทุกข์ผมจึงอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าแบบนี้ผมเป็นพระโพธิสัตว์แล้วใช่ไหมครับอ๋อเราแค่อธิษฐานเนี่ยยังไม่ถือว่าสำเร็จมันต้องออกถึงด้วยกรรมคือสิ่งที่เราแสดงออกนะท่านพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องคิดในใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะอธิษฐานในใจแล้วก็เปล่งวาจาว่าข้าพเจ้านะจะบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้ากล่าวเปล่งวาจาแล้วก็ทำคือปฏิบัติทาน
ศีลภาวนาเนกขมะทุกอย่างจะต้องบ่งบอกคือกรรมเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าพูดแล้วเป็นได้ การเป็นผู้นำมันต้องพิสูจน์ด้วยกรรมการเป็นผู้นำนะที่เมื่อวานเราก็พูดเรื่องคนถามเรื่องพระโพธิสัตว์นะว่านานจะช้าจะนานจะเร็วขนาดไหนเนี่ยว่าขึ้นอยู่กับบารมีของคนนั้นถ้าบารมีเยอะแล้วมีคนตามแล้วอย่างเช่นในหลวงรัชกาลที่9ท่านอธิษฐานบำเพ็ญนะกรรมของท่านก็บ่งบอกอยู่ในตัวการกระทำเพื่อผู้อื่นแล้วก็มีคนศรัทธามีคนปฏิบัติตามมีคนเดินตามเป็นผู้นำคือมีผู้ตามไม่ใช่ว่าไปคนเดียวเด้ต้องมีคนตามด้วยนะการเป็นผู้นำก็ต้องมีผู้ตามนะถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานแต่ไม่มีคนตามเห็นไหมมันก็ยังบารมีก็ยังอ่อนกำลังยังไม่มีคนตามก็ได้แต่ตั้งสัจจะวาจาแต่ว่ากรรมยังไม่มีกำลังบารมียังไม่มีกราบนมัสการเจ้าค่ะ เมื่อเราเห็นความคิดเราต้องปล่อยให้ความคิดมันจบเอง แต่กลัวมันจะเผลอหรือควรรีบกลับมาทำความรู้สึกตัวรีบให้ความคิดนั้นจบเจ้าค่ะความรู้สึกตัวนั่นแหละทำให้ความคิดนั้นดับลงขอโอกาสเจ้าค่ะถ้านั่งสมาธิเกิดความรู้สึกว่าตัวแข็งเหมือนร่างกายนั่งนิ่งๆแต่ใจไปเห็นคืออาการอะไรเจ้าคะตรงนี้เรียกว่าฌานมีกำลังเราก็ไม่รู้จะเรียกว่าชื่ออะไรนะยังไม่มีคำถามครับอาจารย์ใกล้ได้เวลาการปฏิบัติธรรมนะจุดมุ่งหมายหลักคือความพ้นจากทุกข์นะความพ้นจากทุกข์ก็อาศัยความรู้สึกตัวที่เราเห็นความจริงนะความจริงที่ว่านี้ก็คือทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในตัวทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยและดับลงตามเหตุปัจจัยผู้ใดที่เข้าใจความจริงขั้นนี้ก็จะเข้าใจความจริงทั้งโลกทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในตัวทั้งนั้นไม่จำเป็นว่าต้องรู้หรือไม่รู้ต้องเห็นหรือไม่ต้องเห็นเมื่อความจริงประจักษ์ขึ้นต่อตนเองแล้วมันก็ดับลงมันจะค่อยดับลงขยับเข้ามาสู่ความรู้สึกตัวภายในนะจิตสำนึกเกิดขึ้นในความรู้สึกตัวภายในใจจิตสำนึกตระหนักรู้ความตระหนักรู้ความตื่นรู้คือมันเป็นความรู้ที่หมดสงสัยมันเป็นความรู้ที่ประจักษ์แบบไม่มีอะไรสงสัยมันหมดความสงสัยไปเลยไม่รู้จะอะไรมาพูดด้วยไม่มีคำพูดด้วยมันเป็นความรู้โดยปราศจากภาษานะไม่มีการเวลาสถานที่บุคคลแต่ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะอยู่กับตัวเองทุกคนนะท่านก็เลยชี้มาที่กายใจตนกายใจตนเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินฝึกตัวเองในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะสักวันหนึ่ง
นะก็ต้องถึงพระพุทธเจ้าได้นะต้องถึงพระสัทธรรมได้ก็ขออนุโมทนากับญาติธรรมทุกท่านเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะขอให้ญาติธรรมเพื่อนร่วมทุกข์ทั้งหลายนะจงสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สา